ครับเพื่อนๆตอนนี้เรากำลังเดินทางขึ้นไปผาแงกนะครับเราต้องใช้เวลาประมาณ3ชั่วโมงนะครับตอนนี้เวลาอยู่ที่19 นาฬิกานะครับผม let's go เป็นไงบ้างครับตอนนี้ก็ค่อนข้างที่สบายฮะก็ยังไม่ครึ่งทางก็สบายชิวๆครับสู้ๆครับผมก็เพื่อเธอฮะเพื่อเธอเราสู้สุดใจนะครับผมเย็นโดไปกันนะครับไม่นานก็จากทีเลยไม่ใช่น้อยเลยโอ้ยทีสุดเลยเย็นใหม่เลยยังบอกทีเดียวมาดูเลยว่าตู้กาแฟเราตอนนี้เวลาประมาณ3 ทุ่มกว่า
เจอกับเมฆและหมอกล่องลอยบนอากาศนะฮะยังมาครั้งนี้ก็เพื่อบำบัดจิตใจใครบางคนนะฮะอกหักจากป่าสนมานะฮะก็เลยเดินในสภาพอากาศที่เดี๋ยวร้ายหรือว่ามันชื่นใจก็ไม่แน่ใจฮะหรือว่าจะเศร้ากว่าเดิมก็เดินกันไปเดินกันมาน้ำตาก็คลอเบ้าไปด้วยนะฮะก็เป็นอะไรที่น่าสนใจอย่างหนึ่งนะครับผมก็เป็นอะไรท้าทายและสนุกดีวันนี้เราขึ้นไปประมาณทุ่มหนึ่งฮะเดินขึ้นไปถึงที่นี่ก็2 ทุ่มครึ่งก็ตอนนี้เราลงไปตอนที่10 นาฬิกาแล้วก็เดินลงไปนะสิบนาทีI will chase, I will reach, I will fly until I'm breaking out my cage like a bird in the night. I know I'm changing into something big, better than before. And if it takes 1,000 lives, then it's worth fighting for.